รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุขเหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปีเพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชมสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับน้องมะลิวกับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมทะเลถึงมีความเค็มอันนี้ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะที่เราได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมีหนังสั้นให้รับชมกันนะคะเรื่องทำไมน้ำทะเลถึงมีความเค็มเชิญรับชมได้เลยค่ะเมื่อยมากเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปเก็บแล้วเข้ามาเล่นน้ำทะเลได้คือนะดูทะเลก็มันคือแบบอยากเล่นสุดๆร้อนมากตอนนี้ถึงข้างในวะก็ถึงไปตรงไหนหน่อยมีใครอยู่ไหมฮัลโหลสวัสดีเจ้าของรีสอร์ทค่ะนี่มีขนมมาฝากขนมมาฝากด้วยค่ะทำดีเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เล่นน้ำขอเก็บไว้เย้ประมาณนั้นมันเงียบๆดูคนๆเยอะตัดยังไม่มาเลยทีลำไยตลอดค่ะต้องมีอ c เซสซอรี่มีมีเดี๋ยวแกล้งดีกว่าต้องจัดต้องแกล้งว่าทะเลหวานให้มันชิมเดี๋ยวมันยิ่งใสๆอยู่แม่งบอกทะเลหวานก็รู้เรื่องบอกทะเลหวานไม่เชื่อเดี๋ยวค่อยดูไอ้ตัดมาเคยแก่ปลายเขารอต้องนานลำไยสุดๆเรื่องหมุนอยู่น่ะลำไยมากลูกไปฉันชอบจังเลยเอ้ยแกได้เล่นแล้วไปเลยไปเดินเล่นไปเราจะบอกว่าที่เนี่ยน้ำทะเลโคตรหวานเลยจริงเราบอกว่าน้ำทะเลที่ไหนจะหวานถ้าไม่เชื่อแกก็ลองกินดูจริงจังหวานมากแต่ว่าสังเกตที่ทรายเห็นไหมทรายมีเป็นสีอย่างนี้หวานจริงแกหวานจริงเชื่อไหมไม่ถ้าไม่เชื่อแกต้องลองกินดูโอเคไหมจะกินหรือเปล่าได้จะลองโอเคไปได้เฮ้ยฟางปวดฉี่ว่ะไปเดี๋ยวไปข้างนอกก่อนไปฉี่แป๊บนึงนะได้โอเคแกอยู่คนเดียวได้นะอย่าถ่ายไปกับฝรั่งนะเว้ยนะคะตลอดแล้วจะเฮ้ยน้ำทะเลจะหวานจริงเหรอวะนี่เค็มปิดปีนะเค็มปิดปีกินแล้วเหรอก็ฉันอยากรู้ว่ามันหวานจริงหรือเปล่าบอกเลยว่าโคตรใสโคตรใสอะสะใจชะมัดแก้มโรตัสอ่ะกินเค็มปิดปีเลยฟางแล้วนี่ก็อยู่มาตั้งนานแล้วทำไมทะเลถึงเค็มวะทำไมถึงเค็มนี่ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริงอยากรู้ปะเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมทะเลถึงเค็มใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้อยากรู้ใช่ไหมถ้าอยากรู้ก็ไปฟังกันเลยทำไมน้ำทะเลจึงเค็มการที่น้ำทะเลมีรสเค็มเนื่องจากการรวมตัวกันของน้ำที่ละลายเกลือแร่ที่ถูกพัดมาจากพื้นทวีปและใต้ทะเล
โดยความเค็มของน้ำทะเลจะมีความคงที่สาเหตุที่ความเค็มของน้ำนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั้นก็เพราะในมหาสมุทรมีกระบวนการของธรรมชาติที่รักษาระดับความสมดุลของเกลือแร่คือถ้าหากแร่ธาตุชนิดใดมีในน้ำมากเกินกว่าปกติก็จะถูกกำจัดออกจากน้ำทะเลโดยแยกตัวออกเป็นของแข็งดังนั้นความเค็มของน้ำทะเลจึงคงที่มาหลายล้านปีแล้วการที่น้ำทะเลมีความเค็มนั้นเพราะว่ามีเกลือหลายชนิดละลายอยู่ที่สำคัญที่สุดได้แก่เกลือแกงซึ่งมีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมคลอไรด์ส่วนทะเลที่มีความเค็มมากที่สุดในโลกได้แก่ทะเลเดดซีหรือทะเลมรณะเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงมากตั้งอยู่ตรงเขตแดนประเทศจอร์แดนและอิสราเอลเป็นทะเลที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่น้อยมากยกเว้นแต่แบคทีเรียและเห็ดลาบางชนิดโดยทะเลแห่งนี้มีความเข้มข้นของเกลือสูงมากจนทำให้คนสามารถลอยตัวได้ในน้ำทะเลซึ่งทะเลแห่งนี้มีเนื้อที่เพียง340ตารางไมล์เท่านั้นโดยมีปริมาณเกลือมากถึง 10,000 ล้านตันทะเลเดดซีอุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมายหลายชนิดเช่นโพแทสแมกนีเซียมและโบรมีนว่ากันว่าแร่ธาตุเหล่านี้ช่วยบำบัดโรคภัยหลายชนิดแก่ผู้ที่ลงไปอาบน้ำในทะเลแห่งนี้โดยเฉพาะโรคผิวหนังโรคข้ออักเสบและโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจส่วนโคลนสีดำในทะเลแห่งนี้เชื่อกันว่าจะทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งดูอ่อนเยาว์จนมีคนสกัดเอาแร่ธาตุต่างๆไปใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจการค้าแล้วในปัจจุบันและนี่ก็คือที่มาของทำไมน้ำทะเลจึงเค็มเป็นแบบนี้เองใช่แล้วเนี่ยนะนอกจากทะเลที่มันจะเค็มแบบเนี้ยแต่มันก็แปลกนะว่าทำไมถึงมันมีสัตว์มีชีวิตเนี่ยที่มันยังอาศัยอยู่ที่นี่ได้จริงพวกซีฟู้ดใช่ไหมใช่ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่แบบสรรสร้างให้คนได้พึ่งพาอาศัยทั้งอาหารในทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราได้พึ่งพาเราได้กินอาหารทะเลอร่อยก็คือเนี่ยถ้าเราไม่มีทะเลอยู่แบบนี้เราก็คงไม่ได้กินอาหารทะเลแล้วก็ไม่ได้มาเที่ยวทะเลสวยๆแบบนี้เนาะใช่แต่เราก็คือหวังว่านะคะว่าต่อไปเนี่ยว่าทะเลก็คงจะยังเค็มอยู่แบบนี้แล้วก็ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้มาเล่นทะเลแบบนี้ได้สนุกกับทะเลแบบนี้ตลอดไปใช่ค่ะถ้างั้นพวกเราทุกคนนะคะก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาทะเลให้คงอยู่ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะขออนุญาตไปเล่นทะเลก่อนนะไปเล่นทะเลแล้วนะ